บรรยากาศน้ำตกตาดโตนชุดโอ้ยอย่างวะเนี่ยเพื่อนเขาก็เสพด้วยสวยงามมากเยอะน้ำไหลสวยงามครับพี่น้องเชื่อครับน้ำตกตาดโตนมีก็ได้เสียค่าเขาปีใหม่ไหมไม่รู้น้ำเย็นมากสวยงามชาติร่มรื่นครับใช้หน่องมีคนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะงานทำการกรุงเทพก็เที่ยวน้ำตกเลยก่อนกลับไปสู้งานก็เดี๋ยวเราละมืดนะครับพักมีน้ำด้วยพักน้ำด้วยธรรมชาติค่อนข้างจะสมบูรณ์มีผักน้ำด้วยนี่แม่งยังวะเนี่ยนี่แหละแม่งอันนี้เร็วมากใช่หรอแม่งนี้เร็วมาก
โอ้ยบอกเนี่ยอ๋อ สวยงามสวยงามครับผู้ใดก็เคยมากับมานะครับน้ำตกตาดตนจังหวัดชัยภูมิ